ครับผมชอบมันมากเลยครับเพราะว่ามันติดอันดับหนึ่งของงูเลยครับมันลานงูทั้งหลายนะครับแล้วมันลายสวยมากเลยนะครับงูทะเลเนี่ยมันเลื้อยค่อนข้างช้านะครับงูทะเลแต่มันก็สวยเหมือนกันนะครับติดใจก็อย่าลืมกดไลค์กันนะครับกับงูทะเลนี้นะครับสวยมากเลยครับถึงกับชูนิ้วเยี่ยมเลยขอจบเพียงเท่านี้ครับ